วัสดีจ้าพ่อสาวคุยสารหากินจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องพาหาน้องไม้บงเด้อจ้าเด้อปลาเก่าปลาเดิมเฮาล่ะจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งว่าหลังจากที่ฝนตกหลายมือเนาะมันสิมีบ่แต่ว่าก็เพิ่นเอาออกไปแล้วล่ะพี่น้องมาเล่มขี้เก่าเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะเพิ่นเอาออกไปว่างั้นเนาะเพิ่นเอาเต็มอยู่ได้แล้วล่ะ2-3 นอถ้าพวกของบ่ได้ทายเอาเฮ็ดไปเอาอันถากดูฝนตกว่าถ้าฝนตกคนก็เอาหากินเนาะพวกเงาเติบอยู่ตอนเอาโน่นนี่ออกน่าอยู่บีบเท่าเดี๋ยวพอฮะโอ้ยเงาท่านไหนเอามีดออกมาอยู่มีดจังกะใดเนาะได้แล้วนอนแหลกของเขาไปมันต่อเดี๋ยวเอาง่ายอยู่ตัวพอมดอันนี้มดยังเขาอื่นโอ้ยอยู่ทางไหนแท้พอเอ้ยอะไรบนนู้เดี๋ยวแม่นางสักโอ้บ่ได้ออกปลาโดนพี่เนาะเมื่อยแล้วค่ะเดี๋ยวนี่นอนนั่นไหมจังใดปะน้ำอยู่นอนนั่งยินตัวไม่ไหนขาดอยู่ได้แล้วหมดอันนี้กัดเจ็บเด็ดหมดแต่น้อยนี่แหละทำพุ่งนอนคู่กันแรกตอนนี้ก็งามอยู่ตลอดขิงยิงเลือดครับมาขิงเด้มันมาเสียงตึ๊บอันนั้นเนี่ยเอาลงไปเลยลงไปเลยเด้อผีได้นอนเลยเนี่ยเป็นสองไม้เลยนั่งเดี๋ยวเยอะมีตาเหนียวเนาะพอเหงามันทั้งเลย
4 นอ2 นอข้างนั้นอีกเด้โอ้ข้างนั้นก็มีแล้วก็ทางนั้นก็มีแต่เตาหลายหลายเอาทางไหนก่อนทางพี่เปียงพี่ก่อนจะเป็นบ่ ดินเหนียวหลายนอนนี่จะเป็นบ่เนาะคือต้องซับทั้งเต้าหน่อยไปต้ม3 อันนั่นดิปาดอันนี้ก่อนนี่2 นอคู่กันเลยอันกระแมนต้นน่ะแน่นอนบ่เอาเสียงบอกก่อนอันนั้นนอหนึ่งอ่ะมีดเปียงโอ้ยนอนนั่งดินพี่น้องใส่นอนนั่งดินขาวๆเลยนอนนั่นนอนนี่ก็ใหญ่คือกันน้องใหม่ก็ออกแน่แต่บ่ออกหลายคนก็หาหลายเนาะหาอยู่หากินคือกันบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เฮาก็ได้นอนใหญ่อยู่นั่นเด้นอนหนึ่งอันนอนนี้นั่นน่ะนี่นอนหนึ่งทำละมีดปาดเอารถเตามันดอกแม่นเตาโง่ไปทางคุณเต่าน้อยก็นี่ได้ไล่เติบพี่น้องนี่อีกบ่เบิ่งดีๆนอนนั่งดินเด้โอ้ยนอนนี่ไหมยังไปเบิ่งพี่น้องเลยมืดนี่อีกขี้เขามาอีกแล้วคือสีนอใหญ่แถบพอเสียงเนี่ยโอ้ยได้ออกมาพี่บุ้ยขาวๆดิตัวนี้แม่กอนี่แม่มีแต่ใหญ่ๆทั้งหนอกอีกเนี่ยกอนี่เนาะได้นอใหญ่ไปทั้งหน้าเปลี่ยนละเปลี่ยนค้นหาแค่นั้นเราบ่มาหอดผีตอนนี้
คันเล่ามานี่เฮาบ่ทันเพิ่นเด้เนาะ อยู่ไหม ไปบ่ไปเลยทางพี่นะก็เนี่ยคนเขาหาบ่ฮอดเนี่ยพี่น้องคนเขาหาบ่ฮอดคุณน่ะทางคุณอีกเด้ นี่ก่อนตัวนี้ เราเห็นเฮามาเราก็เลยกลับ เดี๋ยวแม่เอาอันภาพจะไหวกันอุ้ยหลายนอตัวนี้แม่มึงนอนี่แม่ว่าเห็น นี่ นอข้างนอกอีกอ่ะนอกซ้ำนี่พอดีนอแม่บงพี่น้องซ้ำเนี่ยถือว่าใหญ่แล้วได้แล้วนอนหนึ่งถมเนี่ยถมอันนี้นะนอนหนึ่งเอานอนใดก่อนนอนนี่บ่เนี่ยอันนี้น้องใบบงเป็นขนน้องใบบงขมว่าแม่นน้องใบบงหวานด้วยพี่น้องน้องใบบงขมอันนี้ต้องไปต้มก่อนเพราะว่ามันขมกินดิบบ่ได้ทั้งผีไหมพี่น้องเห็นบ่น้องงามๆเลยก่อนเนี่ยไปเบิ่งก่อไม้เฮาทางพูนแห้งๆเลยออกแห้งอะไรนั่นโน่นนึง แล้วฝ่าสวงมาตอนหนาเขาเยอะแล้วบ่เบิ่งติทางอีกถมนะไม่ดำคือมืออยู่ดิย้อนเสียงอ่ะตั้งแต่นั่นเป็นน้ำคล้องน้ำมอเงาเดี๋ยวตัวนี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ละจ้ะเพราะว่าน้องใหม่มันก็ได้ร้ายแล้วเนาะพ่อ ลายแล้วแต่พยายามเขาเพื่อเก่าหรือเปล่า ถ้ามาคลิปนี้กับสาวผู้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะเนาะเป็นกำลังใจให้สาวผู้อีสานหากินได้เด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้สู่ต่อไป แต่ละคลิปน้องพี่น้องเนาะส่วนสีแดงมาเฮ็ดกะคือว่าล่ะพี่น้องแต่ละคลิปมันก็ยากไรฝากให้เด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า